เอาไปแล้วเอ้ยขวดเหล้าไก่แฝงชิงช้าอยู่ด้านบนครับตึกเอาละครับตอนนี้หัวหน้าแก๊งเดินไปนู่นครับเหล่านกยุงก็เดินตามมาสกิบิดี้ครับอยู่ข้างหลังครับไปเร็วเราต้องไปเร็ววิ่งมาเฮ้ยมันตามมาแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆกันครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลอะไรเราอยู่กันที่สวนนกยุงจังหวัดนครปฐมครับนี่มีนกยุงตรงนี้ไม่ใช่ตัวนี้เข้ามาครับเพื่อนๆเราเจอนี่เลยแกะตัวใหญ่มากโอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องไปซื้อบัตรผ่านประตูก่อนนะครับเด็ก40 บาทผู้ใหญ่80 บาทครับนะครับก็จะมีฟางนะครับแล้วก็ขนมปังแล้วก็เป็นผักบุ้งอันนี้ฟางนี่ให้ตัวอะไรครับอันนี้กระต่ายใช่ไหมครับขนมปังอันนี้ให้ได้ทุกสัตว์เลยค่ะอยู่เป็นปลาขาวค่ะอ๋อแล้วก็ผักบุ้งนะครับแกะกวางกระต่ายเต่าอ๋อโอเคเราได้ถุงอาหารสัตว์มาแล้วครับถุงนี้100 บาทครับเพื่อนๆว้าวนี่ใหญ่มากเฮ้ยแล้วมีจักรยานให้เราขี่ด้วยอ่ะเฮ้ยอันนี้จักรยานเป่าขี่ได้ด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาจักรยานไปเดี๋ยวพ่อเป็นคนถือ yes เอาไป1 คันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณพ่อเอาคันนี้ไปครับอันนี้คุณพ่อเป็นจักรยานสีเขียวครับส่วนเจ้าเป่าครับเลือกจักรยานสีแดงมานี่ของพ่อใส่ตะกร้ามาครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในสวนนกยุงแล้วดูเฮ้ยมันกำลังลำแพนอยู่เลยอ่ะใส่ตัวดุกดิกเลยอ่ะเฮ้ยจะไม่ใช่กลางปีกลูกอันนี้เราเรียกว่านกยุงลำแพนครับ yes. เดี๋ยวมันกำลังหันหน้ามาให้เราดูนะหันมาหน่อยโอ้สันตุดโอ้ที่นี่แบบนกยุงเยอะมากเลยครับใช่อันนี้เป็นนกยุงธรรมดาครับที่เราจะเห็นทั่วๆไปเนี่ยเพื่อนๆดูนะตัวนี้จะเป็นตัวเมียถ้าตัวผู้จะเป็นแบบนี้ครับมันจะลำแพนแล้วก็ใส่ตูดดุกดิกแบบนี้โอ้ดูดิอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับเพื่อนๆแต่ว่าเป็นนกยุงสีขาวอ่ะอุ้ยตัวมันสวยมากเลยหันมาทางนี้หน่อยมาแล้วเหมือนได้ยินอันนี้คือมันโชว์ว่าตัวมันอะสวยงามครับให้สาวๆดูครับสาวๆก็คือตัวเมียที่แบบอยู่ตรงเนี้ยนะเพียบเลย yes. ที่เนี้ยแบบนกยุงเยอะจริงครับ ได้ยินเสียงไหมเจ้าเปาโอ้ข้างหน้าถัดไปครับก็เป็นนกยุงเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นนกยุงอีกสีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมโอ้อันนี้สีแปลกตัวนี้เราไม่เคยเห็นเลยอ่ะเป็นนกยุงที่แบบสีแปลกกว่าเพื่อนครับกลางแล้วใส่ตูดอุ้ยดูเปล่ามาดูตรงนี้ดินี่ดูเป็นฝูงเลยอ่ะโอ้ยอดเลยส่วนคุณแม่ครับนี่ขี่จักรยานเจ้าเปามาครับโอเคเดี๋ยวเราให้อาหารนกยุงได้นะครับก็คือในนี้เขาจะมีขนมปังครับใช่ขนมปังให้ได้ทุกตัวเลยเขาบอกว่ายกเว้นปลาขาบอย่างเดียวดูดิตรงนี้มันหันหน้ามาหาเราแล้วเพื่อนๆไปดูกันนี่ไปดูใกล้ๆเลยโอ้ยใหญ่มากครับเพื่อนๆดูดิโอเคระวังอย่าใกล้มันมากนะโอ้โหมันจิกเข้าไปเลยอ่ะเพื่อนๆเงี้ยเข้าไปเลยครับไปอีกอย่าไปใกล้มันมากนะ1 2 3หล่นไปเงียบโอ้ดูดิมันได้แล้วมันวิ่งครับวิ่งโอ้ยหล่นไหนหล่นเอาไปพอก็เสียวเอาเลยเงียบมันพอหัวออกมาได้นี่นะโอ้ยดูดิเยอะมากเลยเพื่อนๆเอาเลยชุบเอาหล่นแล้วจิกก็ไปเองเลยอ่ะเงียบที่นี่นะแบบนกยุงจะเยอะมากแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีสัตว์อย่างอื่นอีกนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเนี่ยนกยุงเยอะมากว้าวตอนนี้นกยุงตัวนู้นกำลังแสดงไวยากรณ์ผาดโผนอยู่ครับเซเลนเฮียตามมาแล้วเฮ้ยทางนี้วิ่งไปหามาทำไมเล่ามาทางนี้เร็วเร็ววิ่งมาเฮ้ยมันตามมาแล้วไปเราหนีไปต่อครับขอให้ขนมปังอีกทีนึง
เงียบโอ้ไวมากไวมากอ๋อหลังจากที่ให้อาหารสัตว์มาสักพักครับ ขอจิบน้ำเพื่อเพิ่มความสบายใจนิดหนึ่ง Okay. ชื่นใจไหมครับ ชาเหมือนเป็นโซดาเลยค่ะ ใช่ครับ นี่ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับเพื่อนๆโอเคเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่ามีตัวอื่นอีกหรือเปล่า นี่ดิ มันรู้ว่าเรามีอาหารอ่ะ มันเดินมาแบบเยอะมากเลยอ่ะฝั่งนี้สวยมากเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นไก่นะครับเพื่อนๆอ๋อไก่แฝงชิงช้าอยู่ด้านบนครับ ใช่ ตึกโอ้โห มันเล่นชิงช้ามันเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวเอาไปให้อาหารแล้ว เป็นปลาแดงเหรอ ใช่ใช่แต่นี้พ่อไม่รู้ว่าไก่ชื่ออะไรนะครับ เรา โอ้โห เคยเห็นไม่ใช่หรอมันคือนกอีมู มันไม่ใช่นกอิมเดี๋ยวแบ่งกันสิแบ่งกัน มันสวยมากเลยนะ มันเหมือนใส่เสื้อครับ เป็นตัวผู้กับตัวเมียครับ ตัวผู้อาจจะเป็นสีขาวนะ โดยส่วนใหญ่สัตว์ประเภทต่างๆนะครับ ก็คือตัวผู้เนี่ยจะค่อนข้างสวยกว่าตัวเมียครับ เพื่อดึงดูดความสนใจนี่นะเทียบเลยครับเอาไปอีกหนึ่งตัวเงียบเอาไปเลยโหใครเห็นนะตรงขาเขาอะดูดิ มันจะมีแบบอันแหลมคมอะอยู่ที่ขาเขาอะเนี่ยโอเคครับไปเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันต่อครับเพื่อนเจ้าเปาจะโชว์อะไรนะ จะโชว์แบบว่านกยุงเดินตามคนครับเอาแล้วดูเจ้าเปาล่อนกยุงครับแล้วดูนกยุงโอ้โหเหมือนตามหัวหน้าแก๊งอะเพื่อนๆเดินตามเป็นขบวนเลยดูเอาละครับตอนนี้หัวหน้าแก๊งเดินไปนู่นครับเรานกยุงก็เดินตามมา หัวหน้าแก๊งเอาอาหารให้นกยุงหน่อยสินู่นไปนู่นแล้วแล้วหัวหน้าแก๊งมาแล้วโอ้เดี๋ยวพอหัวหน้าแก๊งหยุดนะดูดิมันวิ่งเลยอ่ะมันวิ่ง โอเคเดี๋ยวมันจะกินสไปเดอร์แมนเจ้าเป่าครับนี่บีบแกให้มันดูทีนึง โอ้ยมาแล้วโอ้โหดูดิมากันเพียบโอ้โหพอมันได้นะมันวิ่งหนีเลยอ่ะดูดิไปเลยอ่ะไปเดินตามเจ้าเป่า หัวหน้าแก๊งเอาละครับเห็นไหมเรานกยุงก็จะเดินตามเจ้าเป่าไปครับเป็นการเดินสวนสนามครับตัดตะละตัดชึงตัดชึงตัดชึงตัดละตัดชึงตัดชึงตัดชึงตัดละตัดชึงตัดชึงตัดชึงเดินสวนสนามทหารหยุดมันหยุดแล้วพอเราบอกทหารหยุดปุ๊บนะทุกตัวแบบหยุดตามเจ้าเปาหมดเลยครับตึดถึงนี้เราเหลืออาหารแค่1ชิ้นเท่านั้นครับแต่เจ้าเปาพามันเดินมาตั้งแต่ฝั่งนู้นครับเดินมาถึงฝั่งนี้เลยครับโอเคทหารหยุดให้อาหารได้ Okay. ให้แล้วครับ ให้มันเลยเย้แล้วครับเพื่อนๆก็ซื้อไซเลนเฮดตามมาจากฝั่งนี้โอ้โหอาจจะพาไปดูแล้วรอพ่อด้วยดิรอพ่อก่อนโอ้โหทหารนี่ก็เดินเร็วเหลือเกินโอ้โหมีการตะเบะอีกแล้วครับตะเบะหลังจากเราสิ้นสุดล้าวของนกยุงครับเนี่ยล้าวของนกยุงจะสุดแค่นี้ครับ ส่วนเจ้าเป่าก็มาเจอกับฝูงแกะครับเพื่อนๆฝูงแกะโอเคเรามีอาหารสำหรับแกะไหมครับผม ยากครับ โอเคเรามีผักบุ้งให้แกะถุงครับตอนนี้มากันเป็นถุงครับแล้วก็แกะก็มากันแล้วครับ มากันแบบหน้าสลอนครับเพื่อนๆโอ้โหเอาเลยใกล้ๆเลยโอ้เอาครับผักบุ้งเรามีเยอะครับเพื่อนๆโอ้โหเรามากันอีกแล้วเจ้าเปาโอ้โหเยอะมากเลยอะงับโอ้มากันใหญ่ครับดูตอนนี้เริ่มลงจากราวครับมันรู้ว่าเหมือนมีคนมาให้อาหารมันครับมากันเต็มโอ้ตอนนี้เริ่มรู้ตัวครับโอ้โหมากันเป็นฝูงโว้ย
เงียบเอาไปเลยหุยยอเอาอีกครับโหมันมากันเยอะชัวโอ้โหเยอะเลยอะเอาไปอีก1 2 จุ้มฟูเดี๋ยวทุกตัวแบบมาเฝ้ารอเหมือนว่าเราจะมีอาหารอยู่แล้วหมดแล้วเราเหลือแต่ผักบุ้งอะเธอคือตอนนี้แย่แล้วครับเพื่อนๆมันมีแกะตัวหนึ่งหลุดมาครับแล้วมันจ้องจะตามพวกเราครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องแบบล่อมันไปทางอื่นอยู่กันทางนู้นกันไปเลยทางนู้นไปแล้วหนีก่อนครับเพื่อนๆดูเฮ้ยเราไปให้อาหารกวางกันต่อครับไปแล้วครับตอนนี้เจ้าเปาเจอกวางแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกวางกันนะครับมาแล้วอันนี้จะเป็นกวางดาวนะเพื่อนๆเห็นไหมเฮ้ยน่ารักอ่ะโอ้โหตัวนั้นเขายาวมากโอ้มาแล้วงำอร่อยไหมเจ้ากวางจะให้ตัวเล็กใช่ไหมทันไหมตัวเล็กไม่ทันนี่เจ้าเปาพยายามจะให้ตัวเล็กครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวพ่อมันแบบดักไว้ครับเจ้าเปาเรียกตัวเล็กครับมาตัวเล็กมาแล้วกินไหมตัวเล็กมันไม่กินน่ะโอ้โหจะได้กินไหมตัวเล็กตัวเล็กมาเจ้าเปาจะต้องให้ตัวนี้ให้ได้ครับนี่มันกินแล้วเย้ในที่สุดตัวเล็กก็ได้กินแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเลี้ยงกระต่ายกันต่อครับแต่ว่าล้าวกระต่ายเนี่ยเราเข้าไปข้างในได้ด้วยนะเฮ้ยนี่คือล้าวเต่าครับเพื่อนๆเราเจอเต่ายักษ์ครับมันเป็นเต่าสุกาต้าเพื่อนๆตัวใหญ่มากเลยเราก็สามารถกินขนมปังก็ได้นะให้ขนมปังอันนึงไม่กิน เดี๋ยวเราเข้าไปหากระต่ายกันครับเพื่อนๆไปในล้าวของกระต่ายครับเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆกระต่ายมาแล้วเฮ้ยกระต่ายน่ารักเดี๋ยวเจ้าเป่าจะให้อาหารกระต่ายครับกินไหมโอ้กระต่ายเยอะมากเลยอ่ะดูนี่มันมาเกาะขาพ่อครับดูปล่อยให้มันเลยเงียบมันกินขนมปังเพื่อนโอ้โหโรยเลยแล้วดูดิมันก็มานั่งล้อมเจ้าเปาเต็มไปหมดนะเจ้าเปาถูกลุมแล้วเอาดิเจ้าเปาเอาฉีกให้มันกินครับนี่เพื่อนๆเจ้าเปาถูกกระต่ายลุมไปแล้วครับโอ้น่ารักโอ้ยดูมันกินจากมือเจ้าเปาเลยอะเงียบมันขึ้นมาบนตัวเจ้าเปาแล้วครับเจ้าเปาถูกลุมแล้วโอ้ยโดนลุมแล้วนี่แจกย่อโอ้ยดูตัวนั้นมันยืนด้วยอะเชื่องมากเลยนะเพื่อนๆกระต่ายที่เนี้ยแบบเชื่องมากเอาเลยแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่น้องๆจะได้มาปล่อยพลังแล้วก็มาเลี้ยงสัตว์กันนะครับที่นี่แบบเยอะมากนกแก้วยักษ์นี่ดูดิเหมือนมันใส่กางเกงใช่ไหมนี่เห็นไหมอุ้ยเพื่อนตัวนี้น่ารักมากเลยคุณแม่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันไม่กินอ่ะหัวหน้าแก๊งเดินไปอีกแล้วครับล่อกระต่ายดูว่าจะเดินตามเจ้าเปล่าไหมเดินตามไปแล้วตัดชึงไปเลยกระต่ายน้อยมากินกันเลยนะเอาแล้วโดนลุมอีกแล้วครับเจ้าเปาถูกลุมอีกแล้วมันขึ้นไปเป็นตัวเจ้าเปาแล้วครับทำไงอ่ะโรยไปเลยเจ้าเปาพอเจอลูกกระต่ายตัวเล็กมากผมพามาดูเนี่ยเหมือนลูกหนูเลยอ่ะดูดิตัวเล็กมากเลยนะครับเพื่อนเท่ามือเจ้าเป่าเป่าพัดลมให้ครับชื่อกระต่ายตัวนี้จะกินพัดลมเจ้าเป่าแล้วน่ารักมากโอเคลงแล้วให้ลงแล้วคุณลุงให้ลงแล้วไปบ๊ายบายตื่นขึ้นมาเต็มเลยอ่ะน่ารักแล้วดูเห็นไหมมันจะเกาะขา
เราเลยนะเพื่อนๆเวลาที่เราเอาอาหารมาให้อ่ะมันจะต่อยแล้วก็เกาะขาเราเลย นี่ไงเห็นไหม ครับเราก็ออกจากเล้ากระต่ายนะปิดเลยปิดเลยปิดไว้โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปให้ตัวอื่นกันต่อครับ ที่นี่สัตว์เยอะมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมีปลาคาร์ฟด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูปลาคาร์ฟครับอ่ะไปครับ นี่ก็จะเป็นฟาร์มแกะอีกที่หนึงนะตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันแกะเยอะเลยครับ ใช่ใช่ใช่มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยอันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะนี่ไงเทียบเลยไปเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้ปลาคาร์ฟก่อนนะครับขวดละ10 บาทเดี๋ยวป้าเอามา2 ขวดครับได้แล้วไปครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันดูดิมันมารออ้าปากบ่อแหวเลยเนี่ยตรงนี้นี่มาแล้วมันมาแล้วครับเริ่มตามเจ้าเปาไปแล้วครับอ๋อตรงไหนมีคนอยู่นะมันจะมารออยู่ตรงนั้นครับเนี่ยนะคุณพ่อมาอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้เต็มเลยส่วนกระเป๋าก็ให้แล้วครับดูโอ้โหดูดแป๊บเดียวอะหมดขวดไปเลยตุบโอ้โหเดี๋ยวมันดูดแบบว่าล่นไปเลยครับเดี๋ยวพ่อดูโอเคต้องจับดีๆนิดหนึ่งครับโอ้มันเปี้ยงเอาเปียกโอ้จุ๊บดูหน้าเจ้าเปล่าครับหน้าคนให้อาหารปลาคาร์ฟโอ้แล้วมันดูดแรงมากเลยเพื่อนๆดูดิดูดแบบปั๊บแล้วดูน้ำที่มันกระเด็นขึ้นมานะแล้วดูหน้าเจ้าเปล่าหมดยังเอาเลยยังมีอีกเนี่ยอยู่ในนี้ปั๊บโอ้โหดูดแรงมากอะถ้าสมมติว่าใครคอไม่แข็งนะมันดึงขวดลงไปเลยนะเพื่อนๆโอ้ยมันขึ้นมาใหญ่แล้วไปแล้วขวดเราโอ้โนเดี๋ยวดูเลยโอ้เปียกเลยหมดแล้วครับวันนี้ก็หมดแล้ว2 อันเอาขวดไปเก็บให้พี่เขาเปียกกันไปทั้งตัวเลี้ยงอาหารเสร็จนะอย่าลืมต้องมาล้างมือด้วยนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับเจ้าเป่าครับไปแล้วครับเข้าไปสู่สวนของที่นี่นะที่นี่มีสวนสนุกด้วยนะเนี่ยเราสามารถเล่นได้มีของเล่นมีสไลเดอร์มีมาโยกนะครับส่วนคุณแม่อยู่นู่นนั่งชิงช้าอยู่ครับโอเคเรามาเล่นอันแรกก่อนเลยครับมาโยกครับอันนี้เจ้าเป่าอยากสูงหรือว่าอยากเตี้ยครับสูงเลยนะสูงแล้วลงสูงแล้วจอดไปดูของเล่นอย่างอื่นกันดีครับมีอะไรอีกบ้างสนามเด็กเล่นครับก็จะมีสไลเดอร์แบบนี้นะลงมาเลยเจ้าเปาเด็ดแล้วก็มีดูอันนี้เป็นมินเนี่ยนอะไรเนี่ยเจ้าเปา มินเนี่ยนกัปตันอเมริกาครับตัวนี้เฮ้ยปลาตัวนี้มินเนี่ยนอะไรแล้วตัวนี้ก็จะเป็นมินเนี่ยนสไปเดอร์แมนครับนี่กัปตันอเมริกาครับเฮ้ยแล้วล่อมันนะใครขโมยล่อไปนี่เสร็จแล้วก็จะมีรถไฟครับโอ้นู้นแล้วก็มีเสือครับทำจากเพชรหรือเปล่าเนี่ยว้าวเฮียแล้วเจ้าเปาสกีบิดี้ครับอยู่ข้างหลังครับไปเร็วเราต้องไปเร็วแล้วมันลอยไปลอยมาครับตอนนี้รถไฟแรงมากครับถึงที่สักทีมีฝูงช้างเจ้าเปาไปแล้วเฮ้ยเจ้าเปา
นั่นไงข้างบนน่ะมีเซเลนเฮดตัวใหญ่หนีเขาเลยดูเราหนีเข้าไปในบ้านครับไปเลยเฮ้ยโอเคครับ เราเอาไปข้างนอก ไหน ไปแล้ว เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วอุ้ย เราอยู่ที่แก้ว เฮ้ยเราอยู่ที่แกะเฮ้ยตรงนี้มีฝูงช้างด้วยเป็นอันนี้ก็เป็นช้างอีกหนึ่งตัวครับช้างตัวสีแดง โอ้ยช้างตัวใหญ่มากเลยอะดูดิมีแบบว่าที่แบบให้เลี้ยงแกะครับเป็นสกายวอล์กขึ้นมาเลี้ยงแกะได้นี่เจ้าปลามาโอเคให้ไม่กินไปเลยงำโอ้โหพอเรามานะแกะมากันเต็มครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นสกายวอล์กไปแบบนี้ครับเดินขึ้นไปให้อาหารแกะได้เห็นไหมอันนี้มันก็จะเป็นสกายวอล์กครับแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบฝูงแกะเต็มไปหมดเลยโอ้โหมันร้องแบะเลยอ่ะนั้นกินหญ้าบนหลังเพื่อนครับเหมือนกับทำนาบนหลังคนไหมเนี่ยดูหญ้ามันติดอยู่บนหลังครับมันนั่งแทะหญ้าแทะหญ้ากันใหญ่เลยอ่ะโดนลุมแล้วโดนลุมจากที่ให้อาหารสัตว์เสร็จนะครับก็จะมีจุดแบบให้นั่งพักครับเป็นศาลาแล้วก็มีชิงช้าให้นั่งดูดิโอ้โหเพลินเลยก็พอเจอของเห็ดกับเพื่อนๆทำไปอีตัวมันเงาวับเลยอะอ๋อมันทำจากกระจกครับเพื่อนๆจะเป็นกระจกชิ้นเล็กๆกระเป๋าเรามาบาดมือด้วยนะโอ้แล้วก็มีแบบที่แฝงไว้บนต้นไม้แบบนี้ด้วยโอ้โหสูงมากอันนี้สูงมากอันนี้คุณพ่อน่าจะต้องอุ้มเจ้าเป่าขึ้นครับต่อไปยูฮูอันนี้จะเป็นชิงช้าแบบสูงนะครับอันนี้แฝงได้แรงมากเลยนะแต่ว่า เดี๋ยวมันจะเสียวเกินไปครับให้เจ้าเป่าแบบน้อยๆพอเจ้าเป่าก็ได้ของฝากมาด้วยนะที่เนี้ยไหนๆเอาให้เพื่อนๆดูครับนี่คืออะไรอ่ะ นกหวีด อ๋อมันเป็นนกหวีดครับแต่ว่าทำเป็นรูปสัตว์นะเพื่อนๆอันนี้เป่าของเป่าได้เป็นตัวอะไรนกเงือกเราก็มาอยู่กันที่สวนนกยูงแล้วก็ฟางดาวนะครับสัมพันธ์นครปฐมเป็นไงเจ้าเป่าสนุกไหมเจ้าเป่าฝากบอกเพื่อนๆว่า ไอ้ก็ใช้สปาซอรี่ด้วยนะแม่ค่ะ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเป่าซอรี่ด้วยนะที่เพื่อนๆได้ยินก็คือเสียงของนกยูงนั่นเอง พ่อกลับไป